สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องนะครับชาว YouTube ทุกท่านครับนะวันนี้เมื่อคืนฝนตกแรงมากครับนะเราพามาดูกำแพงด้านหลังฮะเห็นไหมครับเห็นไหมฮะมันยุบนะมันยุบลงนะอันนี้ขนาดว่าดินเรามันเป็นดินเก่าเลยนะครับดินเราเป็นดินเก่านะยุบตัวลงเยอะเลยฮะเห็นไหมครับนี่ถ้าเป็นดินใหม่หรือว่าถมใหม่สูงคือดินตรงเนี้ยเขาขุดขึ้นมาเนี่ยทำตัวนี้เป็นสเตย์นะตัวนี้เป็นสเตย์อันนี้ไม่ใช่นะไปสเตย์ตรงมุมนี่ฮะเป็นสตัวนี้ไม่ใช่ครับสเตย์มาสเตย์นี้เห็นไหมมันยุบตัวลงอย่างเยอะเลยนะนี่แหละอันตรายมากครับกลัวพังลงเนี่ยนี่คือความคิดของผมนะอันนี้ดินตรงนี้มันยังเยอะอยู่นะถ้าจะให้โกยดินตรงนี้มาถมฝนตกแรงฮะเมื่อคืนเนี่ยนะครับคือความเป็นห่วงของผมคือคือเป็นห่วงกำแพงด้านหลังนี่แหละนะครับเพราะว่าด้านข้างเขาไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะเป็นห่วงกำแพงด้านหลังมันยุบแต่ฝั่งนู้นเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันนิดหนึ่งนะครับว่าตรงไหนเป็นจุดที่เราจะต้องดูบ้างตรงนี้ก็ตรงเนี่ยตรงนี้ก็ตรงถมใหม่ตรงนี้คือขุดเทาเอาใส่ท่อเห็นไหมฮะดินร้าวๆนะครับดินร้าวๆตรงนั้นผมไม่กลัวอะไรกลัวกำแพงพังอย่างเดียวนะครับแล้วก็มาดูจุดนี้อีกจุดหนึ่งครับจุดที่มันรั่วนะครับจุดที่มันรั่วเนี่ยฮะยังมีน้ำซึมอยู่นะนี่ครับยังมีน้ำซึมอยู่ครับเห็นไหมฮะเปียกรอยน่าจะซึมมาจากด้านในเนี่ยฮะตรงนี้ซึมเยอะเลยนะครับตรงนี้ซึมเยอะเลยฝนตกแรงมาก็ดีเหมือนกันเราจะได้ดูว่ามันไหลมาจากจุดไหนนะครับจุดข้างในไม่มีน้ำไหลนะมีอาจจะมีนิดๆนะฮะเดี๋ยวยุบเยอะมากนะตรงเนี้ยยุบจนมันลอยนะครับยุบจนมันลอยขึ้นเลยเนี่ยคานมองเห็นคานด้านล่างเลยครับจากที่ถมเห็นไหมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็นึกว่าจะไปซะแล้วกำแพงด้านหลังเราบ๊ายบายฮะสวัสดีครับ